วัสดีค่ะเช้านี้นะคะพระอาทิตย์ขึ้นที่ปราณบุรีอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะปากน้ำปราณอากาศดีมากค่ะดวงอาทิตย์โผล่มาแล้วนี่ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะข้างหลังนี้เป็นโรงแรมค่ะที่พัก360 องศาเลยดูกันนี่มีเรือเข้ามาแล้วค่ะตรงไหนเรือที่เขาหาหมึกเมื่อคืนค่ะเรือจะเยอะมากส่วนมากจะมาตกหมึกกันชายหาดค่ะลุงพรโอเคนะไปเดินต่อต้นตาล3 ต้นสวนสาธารณะแหลมเกตณปากน้ำปราณค่ะมาเดินเล่นกันเช้าๆค่ะบรรยากาศสวยมากๆเลยอากาศดีมากค่ะลุงพรว่าไงโอเคนะไปต่อเลยค่ะ